ในทางการเมืองเนี่ยมันก็เรื่องแบบนี้มันเรื่องที่เกิดขึ้นได้แล้วมันก็เกิดขึ้นไปประจำแล้วก็เกิดขึ้นอยู่การจะด่วนไปว่าไม่ใช่อย่าไปตัดสินใจว่าเป็นเรื่องการเมืองเนี่ยมันก็ด่วนพูดเกินไปมันการเมืองแน่ๆระหว่างชาติแน่ๆเราต้องดูว่าเขาจะเล่นกันไปอีกกี่น้ำแล้วเล่นกันแค่ไหนแล้วมันจะเนียนไม่เนียนเราก็ต้องดูเพราะว่ากัมพูชาจะส่งมาก่อนก็ส่งไม่ได้เลยเพราะคดีฆ่าคนตายคดีหนีเข้าเมืองเนี่ยหนีเข้าเมืองมันโทษปรับจิ๊บจ้อยแต่ไอ้ฆ่าคนตายนี่มันโทษประหารชีวิต